สวัสดีจ้าสาวก็เห็นกับว่าโวจ้านี่เดี๋ยวกินแสบๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าละจ้าให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแสบๆมาสู่พี่สู่น้องกินจ้ามื้อนี้น้ำตกสีข้นๆจังน้อยพี่น้องเอ้ยปรุงรสสีจัดๆสดหอนๆแสบหมดเท่านั้นจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามาจ้ามื้อนี้มากินน้ำกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ว่าเป็นกำลังแรงใจสาวใครเห็นกับว่าโวนี่เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีครับมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแซ่บๆน้ำกันครับน้ำซุปร้อนๆมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับเด็ดจริงเลยน้ำซุปนี่หวานหวานแซ่บข้าวเที่ยงได้สดร้อนๆชื่นใจชื่นใจนัวนัว
น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาเด็ดจริงๆอร่อยมากคลิปนี้ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับถ้าไม่สุภาพประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ